สวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงนวสุขโคตรชั้นม .3 ทับ2เกรดที่14สวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงธนารัตน์เจริญม .3 ทับ3เลขที่